5-10 ปีที่ผ่านมาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ ความท้าทายอันเนื่องมาจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงสุดขั้วสภาพอากาศที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณลักษณะที่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเรากำลังประสบปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นพบเจอปัญหาเรื่องโรคและหลายๆครั้งมันมาในรูปแบบของภัยพิบัติธรรมชาติภาวะโลกร้อนจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวของพวกเราอีกต่อไปเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนับตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้พลังงานถ่านหินเป็นเวลากว่า170 ปีทำให้ปัจจุบันอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเพิ่มขึ้นแล้ว 1.5 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับก่อนยุคอุตสาหกรรมโดยนักวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมประเมินไว้ว่าหากโลกของเราอุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้นถึง 2 องศาเซลเซียสเมื่อไหร่โลกของเราจะไม่สามารถกลับไปยังจุดที่ดีเหมือนเดิมได้อีกต่อไปหลายภูมิภาคทั่วโลกเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงเฉลี่ยกว่า 40 องศาเซลเซียสและในฤดูร้อนของปี 2567 ถือว่าเป็นช่วงที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่สุดขั้วตั้งแต่เอลนิโญ ลานิญญาคลื่นความร้อนความผิดปกติของธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อวิถีชีวิตของเราและโลกใบนี้ไปตลอดกาลอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้น 1 องศาทำให้แนวปะการังฟอกขาวและตายได้ส่งผลต่อทรัพยากรทางทะเลซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่ใหญ่ที่สุดของโลกยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเช่นปลาแซลมอนที่มีราคาสูงขึ้นก็เป็นผลมาจากน้ำทะเลที่ร้อนขึ้นซึ่งทำให้อุตสาหกรรมการเลี้ยงแซลมอนเสียหายไปมากกว่าครึ่งปรากฏการณ์เอลนีโญส่งผลต่อปริมาณน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติการชลประทานที่ไม่เหมาะสมเพียงพอทำให้ภาคการเกษตรของไทยที่มีผู้เกี่ยวข้องกว่า30 ล้านคนได้รับความเสียหายอย่างมากคาดการณ์ว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจของไทยครั้งนี้สูงถึง 30,000 ล้านบาทเห็นได้จากช่วงปี 2563 ที่ GDP ของไทยเติบโตเพียง 1.5 ถึง 2.5% เท่านั้นซึ่งไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้นั่นหมายความว่าหากเราไม่แก้ไขปัญหาโลกร้อนอย่างจริงจังเราจะสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและเกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำมากยิ่งขึ้นในอนาคตไม่เพียงแต่เอลนีโญที่สร้างความเสียหายในภาคการเกษตรลานิญญาเองก็ส่งผลต่อภาคการเกษตรรวมถึงชีวิตและทรัพย์สินไม่ใช่น้อยอย่างในเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไทยในปัจจุบันได้รับผลกระทบโดยตรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศตั้งแต่การสังเคราะห์แสงของแพลงก์ตอนตลอดจนความจำเป็นในการเพิ่มต้นทุนการผลิตเพื่อเพิ่มโอกาสรอดของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ The world is changing quickly and climate change is directly affecting agriculture and aquaculture. Farmers face new risks from extreme weather and changing environments. This is not just a local problem but a global challenge. It impacts food security, livelihood, and sustainability. To solve these problems, we need new innovative solutions to help farmers adapt and succeed. What is really exciting about the shrimp industry is that we can, whatever we are doing, we're doing to help the farmers, and we're also at the same time doing it to help the planet. So when we talk about sustainability, everybody nowadays talks about sustainability. We are helping farmers to make the farm more sustainable. We are, for example, we are lowering the CO2 footprint, the carbon footprint of shrimp production by 24/7 monitoring and by automation of the aeration. Based on our experiences, we can, on average, save 30% of energy. What does that mean? It means 30% less costs on the second biggest cost block of a shrimp farmer. And at the same time, it means the shrimps raised with our system are more sustainable because less CO2 was emitted into the atmosphere. So it's really a win-win-win situation for the farmer, for the consumer, and for the whole planet.
And this is what really excites us, that we can really bring together everything to make the world a better place. ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนจากภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศรุนแรง เริ่มจากเอลนีโญส่งผลกระทบโดยตรงต่ออุณหภูมิที่สูงขึ้น การเลี้ยงสัตว์น้ำจืดในแผ่นดินต้องหยุดการเลี้ยงโดยสิ้นเชิง เนื่องจากไม่มีน้ำเพียงพอ การเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเกิดปัญหาความเค็มสูงขึ้นทำให้สัตว์น้ำเครียดเชื้อก่อโรคทวีความรุนแรงสร้างความเสียหายอย่างมากด้านการผลิตลูกพันธุ์สัตว์น้ำก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกันทำให้ลูกพันธุ์สัตว์น้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรส่วนลานีญาก็ส่งผลโดยตรงต่อกุ้งที่มีความอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมสูงเนื่องจากเป็นสัตว์เลือดเย็นที่มีการเมตาบอลิซึมแปรผันตรงกับสภาพแวดล้อมเมื่อกุ้งอ่อนแอลงทำให้การกินอาหารผิดปกติพวกเราอาจจะคำนวณปริมาณอาหารที่ต้องใช้คลาดเคลื่อนไปส่งผลให้สารอินทรีย์ในบ่อมีมากขึ้นคุณภาพน้ำแย่ลงและก่อให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากมายจากสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้เรากำลังประสบปัญหาการเลี้ยงที่จัดการยากขึ้นและต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นจากความเสียหายที่เกิดจากโรคอุณหภูมิรวมถึงต้นทุนแฝงอื่นๆในยุคปัจจุบันนะครับในสภาวะที่มีการแข่งขันกันสูงนะครับผมมีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นรวมถึงสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อการเลี้ยงนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะนำมาเพื่อพัฒนาของเราได้ก็คือเทคโนโลยี ปัจจุบันของเราเนี่ยครับตัวข้อมูลเราเก็บอยู่กระจาย เราบันทึกใส่สมุดซึ่งยังเป็นแบบแมนนวลแต่การที่เรานำข้อมูลต่างๆเนี่ยครับมากรอกลงไปในแอปพลิเคชันมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยครับดูแนวโน้มของการเจริญเติบโตเช่นถ้าเกิดว่ามันเกิดมีอะไรผิดปกติเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปอ้างอิงกับในส่วนอื่นได้เพราะงั้นในการเก็บรวบรวมข้อมูลให้มาอยู่จุดเดียวกันแล้วนำข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยครับผมสามารถนำข้อมูลไปใช้ได้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับผมยังมีหลายๆอย่างนะครับผมที่เราสามารถที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้งานได้ครับเช่นในเรื่องของการควบคุมเปิดปิดใบพัดตีน้ำเพื่อที่จะช่วยลดค่าพลังงานจากการใช้งานของผมเนี่ยครับก็พบว่ามันสามารถที่จะช่วยประหยัดพลังงานไปได้อย่างน้อย 20-30% นะครับปัจจุบันนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าช่วยให้แนวทางการเลี้ยงดียิ่งขึ้นช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการเลี้ยงสัตว์น้ำจากพลังงานทดแทนและการใช้เครื่องมือสมาร์ทฟาร์มที่สามารถลดต้นทุนพลังงานได้สูงถึง 50% ทำให้เราสามารถลดต้นทุนการผลิตให้อยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้และที่สำคัญหากสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เราจะได้แต้มต่อหรือข้อได้เปรียบในตลาดโลกที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันHydroneo ให้บริการแอปพลิเคชันเพื่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบสมาร์ทฟาร์มที่ขับเคลื่อนการทำงานด้วยข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจพร้อมด้วยเครื่องมือวัดคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์ที่มีความแม่นยำสูงที่สามารถแจ้งเตือนสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อการเลี้ยงทำให้เรานั้นสามารถเตรียมพร้อมและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ตรงจุดอย่างยั่งยืนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play At the GSMA, we partner with organizations that address critical challenges in meaningful ways. We choose to collaborate with Hydroneo because they empower shrimp farmers with digital solutions to improve farm efficiency, lower their risk, and strengthen climate resilience. Hydroneo's vision aligns with ours, using technology to support farmers, grow their skills, and create new opportunities in a changing climate. จะดีกว่าไหมถ้าเรามีตัวช่วยที่สามารถลดความเสี่ยงจากสภาพอากาศแปรปรวนให้คุณได้